อุ๊ยหลุดเฟรมอ่ะหลุดเฟรมแล้วอะไรกันเอาเถิบมาลูกเถิบมาลูกแน่หนูดำเยี่ยมบอลไปแล้วเข้ามาเอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้มอร์นิ่งค่ะทุกคนเช้านี้ที่สดใสอุ้ยเกือบเหยียบ